สวัสดีครับเทวดาตกสวรรค์เทวดาหรือคนที่มีความสุขความสำเร็จในชีวิตนั้นวันหนึ่งที่เกิดวิกฤตแล้วมันทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งซึ่งเปรียบเสมือนเทวดาตกสวรรค์กลายเป็นคนธรรมดานั้นเขาจะรับมือกับวิกฤตตรงนั้นและพลิกวิกฤตนั้นให้เป็นโอกาสได้อย่างไรเราลองมาฟังกันดูนะครับเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ ชื่อเขาชื่อเล่นว่าดาชื่อเต็มก็คือเทวดานะครับแต่วันที่เกิดเหตุนั้นจากเทวดากลายมาเป็นเด็กชายธรรมดานะครับเด็กชายเทวดานั้นตั้งแต่เล็กมาเนี่ยฐานะทางบ้านเขามีฐานะที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนเรียกว่าอยู่ในระดับที่มั่งคั่งนะครับโดยที่พ่อของเขานั้นเริ่มจากการรับเหมาก่อสร้างนะครับสร้างตึกแถวขายครั้งละไม่กี่หลังจนหลังสุดนะครับหลังจากที่สร้างตึกแถวไประยะหนึ่งเขาก็ได้ไปรับที่ดินมาพัฒนานะครับในซอยฐานอากาศสะพานใหม่ดอนเมืองหรือที่เรียกว่าตลาดยิ่งเจริญของตระกูลดังนั่นแหละครับในซอยนั้นเนี่ยบิดาของเด็กชายเทวดานั้นก็ไปสร้างตึกแถวขายอยู่100 กว่าห้องนะครับแต่ด้วยความบอบช้ำทางธุรกิจเนื่องจากถูกหุ้นส่วนโกงนะครับบิดาของเด็กชายเทวดาก็ลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการไปทำหมู่บ้านจัดสรรบ้านเดี่ยวโดยการขอเงินกู้ยืมจากญาติของฝ่ายแม่ของเด็กชายเทวดานะครับเพราะฉะนั้นตลอดชีวิตที่เขาอยู่ในครอบครัวที่ทำมาหาได้จากธุรกิจที่มีเงินสะพัดมากมายเนี่ยนะครับทำให้เวลาที่มีการจัดงานวันเกิดพ่อของเด็กชายเทวดาเขาก็พาไปจัดงานวันเกิดให้ที่โรงแรมที่เป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยเมื่อเกือบ50 ปีก่อนนะครับอยู่แถวแถวพระราม4นะครับจัดเลี้ยงอย่างหรูหราเลยนะครับแล้วถึงเวลาก็พาไปเที่ยวต่างประเทศนั้นก็บินไปอย่างหรูหรานะครับอยู่เป็นสัปดาห์นะครับทำให้เด็กชายเทวดานั้นเกิดความหลงในตัวเองหลงในทรัพย์สินแล้วก็ในเงินทองที่มีทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นผู้สร้างเองนะครับเกิดมาจากทรัพย์สินของบิดามารดาล้วนๆจนกระทั่งวันหนึ่งครับในขณะที่บิดาของเด็กชายเทวดานั้นเขาสร้างบ้านเดี่ยวขาย100 กว่าหลังเกิดปัญหากับหุ้นส่วนอีกมีการคดโกงกันนะครับบิดาของเด็กชายเทวดาเขาถือหุ้นน้อยกว่าเมื่อฟ้องร้องดำเนินคดีเป็นฝ่ายแพ้บิดาของเด็กชายเทวดาเสียใจมากครับเขาหายไปจากครอบครัวเลยโดยที่ทุกคนไม่ได้ตั้งตัวนะครับหายไปเลยครับสืบค้นไม่ได้ครับเอาละสิขณะนั้นเนี่ยเด็กชายเทวดาหรือหนุ่มน้อยเทวดาเขาอายุ17แล้วนะครับเรียนอยู่ในโรงเรียนประถมมัธยมชื่อดังของกลุ่มศาสนาแคทอลิกนะครับอยู่แถวสามเสนถนนใหญ่เลยชื่อดังมากแล้วตอนนั้นกำลังจะเข้าไปเรียนต่อในมหาลัยแต่พอครอบครัวเกิดความผันผวนแล้วเขาไม่ได้เตรียมตั้งตัวมาก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนหนังสือมาก่อนเขาไม่ได้ตั้งใจเตรียมตัวที่จะเอนทรานซ์ในมหาลัยดังนะครับแล้วตอนนั้นน่ะก็เลยไปเข้าได้ที่มหาลัยเอกชนชื่อดังทางด้านธุรกิจนะครับอยู่แถวรามคำแหงด้านหลังของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเป็นเอกชนชื่อดังเลยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคืออะไรครับจากชีวิตซึ่งไม่เคยติดดินนะครับมีรถรับส่งตั้งแต่เล็กจนโตมีรถของที่บ้านธุรกิจของพ่อเขาก็มีข้าทาสบริวารอยู่มากมายนะครับแต่วันที่เกิดเหตุเมื่อเขาไปเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนในปี1เท่านั้นนะครับก่อนที่จะเข้าด้วยซ้ำไปเมื่อเกิดวิกฤตทางบ้านเปรียบเทียบในปัจจุบันก็น้องๆการล้มละลายนะครับทยอยขายรถไปทีละคันรถที่เคยรับส่งเขาตั้งแต่อนุบาลจนทั้งมัธยม5ไม่เคยขึ้นรถเมล์ไปเองเลยก็เริ่มที่จะต้องมีปัญหาแล้ว
นะครับทรัพย์สินภายในบ้านทยอยขายค่าทาสบริวารเริ่มหายไปแต่สิ่งเหล่านี้พ่อและแม่ของเด็กชายเทวดาหรือน้องดาเนี่ยเขาไม่เคยพูดบอกให้เข้าใจเลยนะครับซึ่งพอย้อนมาตอนหลังเนี่ยเด็กชายดาเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นความโศกเศร้าเสียใจอยู่แล้วที่ธุรกิจมันเสื่อมถอยไปเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถจะมาบอกลูกบอกคนใกล้ตัวได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วจากการที่บิดาหายไปนั้นแล้วเขากำลังจะเข้าไปเริ่มในมหาลัยปี 1เนี่ยมันก็เปรียบแล้วเหมือนเทวดาตกสวรรค์เพราะทุกอย่างเขาต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดจากที่เท้าไม่เคยติดดินไม่เคยขึ้นรถเมล์เลยก็ต้องฝึกขึ้นรถเมล์จากที่เคยมีรถหรูไปส่งเรียนหนังสือนะครับก็กลายเป็นว่าจะต้องนั่งรถ2 แถวไปในขณะที่เพื่อนเรียนเนี่ยพ่อแม่เขามีเงินเขาซื้อรถให้ขับไปเรียนหนังสือในมหาลัยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กชายดาเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนชื่อแล้วล่ะครับจากเด็กชายเทวดามาเป็นหนุ่มน้อยธรรมดาแล้วเขาสู้ชีวิตได้อย่างไรครับเขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเขาไม่มีทรัพย์สินเงินทองที่จะจากครอบครัวที่มาเกื้อหนุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นระหว่างที่เรียนเนี่ยบิดาและมารดาก็เจียดเงินเท่าที่เหลืออยู่เนี่ยให้เป็นทุนให้เขาเล่าเรียนแต่เด็กไทยธรรมดานะครับหนุ่มน้อยคนนั้นจะต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปรับเสื้อผ้าเก่านะครับในเมื่อสมัยเมื่อ40 ปีก่อนนั้นนะได้รับบริจาคมาจากทางญี่ปุ่นทางเอเชียนะครับแล้วเขาก็มาขายในราคาถูกชิ้นละบาท2 บาทนะมีทั้งเสื้อกันหนาวเสื้อเชิ้ตเสื้อผู้ชายผู้หญิงและเสื้อผ้าเด็กนะครับเด็กชายดาซึ่งขณะนี้กลายเป็นเด็กชายธรรมดาแล้วก็ไปรับมาขายนะครับขายปลีกทีละตัวคัดเลือกออกมาตัวไหนไม่ดีก็แยกไว้ตัวไหนดีก็มาซักรีดทำความสะอาดนะครับทำให้เขาสามารถที่จะพลิกวิกฤตในชีวิตเป็นโอกาสจากที่ไม่มีรายได้สูงแล้วไม่เหลืออะไรเลยเขากลับมาหารายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวนั้นเดือนละ 20,000 กว่าบาทนะครับเมื่อ40 กว่าปีก่อนแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอีกก็คือเพื่อนที่ขับรถโก้หรูรถ BM รถยุโรปรถโตโยต้าไปเรียนหนังสือแล้วเด็กชายดาหรือเด็กชายธรรมดาเขาไม่เหลืออะไรสิ่งที่เขาจะกอบกู้ความเคารพตัวเองได้คือเขาต้องเรียนหนังสือให้เก่งแล้วครับเพราะฉะนั้นในวิชาธุรกิจทั้งหมดเนี่ยเขาจะตั้งใจเรียนโดยมีหลัก3 ข้อก็คือเตรียมตัวก่อนเข้าเรียนเขาจะอ่านหนังสือบทนั้นจบไปก่อนแล้วนะครับแล้วเขาตั้งใจเรียนแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรในคลาสเขาจะถามอาจารย์ก่อนเลยและสุดท้ายข้อที่3คือเขามีการทบทวนหลังจากที่เรียนจบแต่ละวันเขาจะจดช็อตโน้ตไว้สำหรับที่เขาสามารถจะพร้อมเข้าห้องสอบได้ทันทีเพราะฉะนั้นเด็กชายธรรมดาหรือเด็กชายดาก็เลยกลายเป็นติวเตอร์ให้กับเพื่อนๆที่รวยๆแล้วหนีเที่ยวนะครับอาจจะไม่ได้เข้าห้องเรียนบ้างหรือยืมเลคเชอร์บ้างพอใกล้สอบเด็กชายธรรมดาก็เลยกลายเป็นติวเตอร์เพราะฉะนั้นเขาสามารถหาเงินได้ด้วยตัวเขาเองและเป็นติวเตอร์ให้เพื่อนๆเขาได้รับการยอมรับเพราะว่าในแต่ละวิชาที่เขาทุ่มเทนั้นเขาเป็นท็อปคะแนนสูงสุดในคลาสซึ่งในมหาลัยนั้นเรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับมีแค่2 วิชาที่เรียนเป็นภาษาไทยก็คือวิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาพละเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นเป็นภาษาอังกฤษหมดเขาจากที่ไม่เคยตั้งใจเรียนเปิดหนังสือจดยาวเหยียดลงไปคำแปลนะฮะลงไปในหนังสือทั้งหมดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในขณะที่ภาคฤดูร้อนที่เพื่อนๆไปออกค่ายอาสาไปช่วยเหลือสังคมไปสร้างห้องน้ำห้องส้วมสร้างโรงเรียนให้กับคนยากไร้ต่างจังหวัดเด็กชายดาหรือเด็กชายธรรมดาเขาก็อยากไปช่วยแต่เขาไม่มีเงินงั้นแทนที่เขาจะไปทำกับชมรมอาสาเข้ากับต้องไปเข้าชมรมหารายได้ซึ่งชื่อว่าบริษัทจำลองทางธุรกิจหรือดัมมี่คอมพานีนะครับโดยการในปีแรกเข้ารับไปเดินเคาะประตูบ้านในหมู่บ้านแถวหมู่บ้านเสรีรามคำแหงแถวนั้นครับเพื่อที่จะขายสินค้านะครับจากลูกคุณหนูตอนนี้ต้องไปเดินเคาะแต่ละบ้านนะครับบางทีเข้าไปแต่ละบ้านบอกว่าขอโทษนะครับข้างในมีใครอยู่ไหมเขารีบปิดม่านเลยครับแล้วตะโกนออกมาไม่มีใครอยู่หรอกค่ะบ้านเนี้ยแล้วนั้นเสียงใครพูดออกมาก็ไม่รู้นะหรือบางทีนะฮะเดินไปตามบ้านจัดสรรเพื่อจะไปขายไม้แขวนเสื้ออุปกรณ์ของใช้ในบ้านราคาถูกว่าเราเป็นนิสิตแต่งชุดนิสิตไปให้เขาซื้อโอ้โหแต่หมาเต็มเลยแต่เราก็ไม่กลัวมันอยู่ในรั้วไงเราก็บางทีก็หยอกมันฉันไม่กลัวแกหรอกแต่ที่ไหนได้เดินไปเดินมาประตูบ้านเปิดอยู่ครับวิ่งกันแทบไม่ทันเลยตัวใครตัวมันนะฮะนั่นคือชีวิตของเด็กชายธรรมดาที่เปรียบเสมือนเทวดาตกสวรรค์แล้ว
นะครับเขาใช้เวลาในการตั้งใจเรียนเป็นติวเตอร์หารายได้ตลอดเวลาเพื่อส่งเสียค่าใช้จ่ายของตัวเองนะครับแล้วก็ช่วงซัมเมอร์เขาก็ไปเป็นเด็กนอกประตูก็ประตูบ้านขายของนะครับพอรุ่นพี่ในมหาลัยก็เห็นแววพอปีที่2นะครับก่อนหน้านั้นเด็กชายธรรมดาก็ไปรับอาสาหาโฆษณาลงหนังสือรุ่นอีกปีหนึ่งก็จะพิมพ์ครั้งหนึ่งหนาปึกเลยนะหนังสือรุ่นแล้วก็จะต้องมีโฆษณาเด็กชายธรรมดาก็ใช้เวลาที่เหลือที่ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ไม่ได้ติวหนังสือเนี่ยเดินตะเวนหัวถนนรามคำแหงยันท้ายถนนครับเคาะทุกบ้านครับเพื่อจะนำเสนอว่าเชิญมาโฆษณาในหนังสือรุ่นของมหาลัยสิครับแล้วคุณจะได้โฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้าของเขานะครับเด็กชายธรรมดาก็กลายเป็นท็อปในการหาโฆษณาให้กับมหาลัยนะครับเป็นอันดับ2ของมหาลัยอีกนะครับแล้วก็พอในปีที่2ภาคฤดูร้อนเขาก็ได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดอีกนะครับในบริษัทจำลองคราวนี้แทนที่จะเดินตามรุ่นพี่คราวนี้เป็นคนพารุ่นน้องนะครับออกไปขายนอกดอแล้วนะครับจากความคุ้นเคยจากเด็กที่เป็นลูกคุณหนูขึ้นรถเมล์ไม่เป็นไม่เคยทำอะไรเองเลยวันนี้เขาเป็นตัวอย่างที่ดีงามให้กับนิสิตนะครับปี1ก็ตอนนั้นเขาอยู่ปี2นะครับแล้วก็ใช้เวลา4ปีในรั้วมหาลัยนะครับฝึกฝนพัฒนาตัวเองทั้งภาษาอังกฤษทั้งการทักษะการขายการตลาดภาวะผู้นำจนก่อนเขาจบเขาก็ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนิสิตนะครับในการจัดปัจฉิมนิเทศขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับเป็นตัวแทนนักศึกษาทั้งรุ่นนะครับแล้วก็มีทีเด็ดอีกว่าก่อนเข้าเรียนจบปี4 6เดือนเต็มๆเพื่อนพี่น้องที่รักครับเขาได้รับคัดเลือกจากบริษัทฟาสต์ฟู้ดอันดับ1ของโลกซึ่งเพิ่งจะเข้ามาเปิดบริษัทในเมืองไทยนะครับเขาได้รับคัดเลือกจากนิสิต400 กว่าคนคัดเลือกไป2 คนทดลองงานสุดท้ายเขาเป็นคนเดียวที่ได้รับคัดเลือกเข้าไปในบริษัทที่มีชื่อเสียงก้องโลกเรียนรู้ตำรับตำราในการฝึกอบรมในบริษัทนั้นเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดได้มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศฟรีปีละครั้งถึง2 ครั้งสิงคโปร์เยอรมันโทษครับสิงคโปร์ฮ่องกงนะครับแล้วก็อเมริกาเนี่ยก็บินไปฟรีเดี๋ยวเราจะมาสืบค้นกันต่อนะครับว่าเขามีวิธีการสมัครงานหางานยังไงแล้วสร้างตัวเองจากอาชีพตรงนั้นอย่างไรนะครับในคลิปหน้าคลิปนี้คือเทวดาตกสวรรค์คลิปหน้านะครับหนักขึ้นไปอีกนะครับลูกคุณหนูจะกลายเป็นเทวดาคลุกฝุ่นนะครับเพื่อนๆเรามาตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีมีความสุขทุกคนครับมีความสุขในปัจจุบันนะครับ